สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆและผู้รักสุขภาพทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์สุขภาพดีวัย 40 plus ซีซั่น2สำหรับวันนี้เราจะมาคุยกันยาวๆในหัวข้อที่ผมเชื่อว่าเป็นปัญหาโลกแตกของใครหลายคนนั่นก็คือเรื่องของอาการตื่นนอนแล้วไม่สดชื่นครับเคยไหมครับเข้านอนตั้งแต่4 ทุ่มตื่น6 โมงเช้านับนิ้วดูแล้วก็ได้เวลานอนครบ8 ชั่วโมงเป๊ะตามตำราหมอสั่งแต่พอวินาทีที่ลืมตาตื่นขึ้นมาแทนที่จะรู้สึกกระปรี้กระเปร่าพร้อมกระโดดลงจากเตียงไปพิชิตโลกกว้างกลับรู้สึกเหมือนมีหินถ่วงอยู่ที่ตัวร่างกายหนักอึ้งสมองตื้อๆมึนๆหรือบางท่านอาจจะรู้สึกเหนื่อยเหมือนเมื่อคืนไปวิ่งมาราธอนมาทั้งที่ก็นอนอยู่บนเตียงนุ่มๆแท้ๆหลายคนพอเจออาการแบบนี้ก็มักจะโทษความแก่เป็นจำเลยแรกใช่ไหมครับคิดว่าโอ้ยก็อายุขึ้นเลข4เลข5แล้วระบบเผาผลาญมันก็ต้องเสื่อมสิมันก็ต้องเพลียเป็นธรรมดาหรือบางคนก็โทษงานว่าช่วงนี้เครียดงานเยอะสมองล้าสิ่งที่ผมจะบอกในวันนี้คือใช่ครับความแก่และความเครียดมีส่วนแต่ไม่ใช่ทั้งหมดและที่น่ากังวลคืออาการตื่นมาแล้วเพลียเรื้อรังแบบนี้อาจไม่ใช่เรื่องปกติของคนวัยเราเสมอไปแต่มันคือเสียงกริ่งเตือนภัยจากอวัยวะภายในที่สำคัญที่สุด2 แห่งของร่างกายที่กำลังส่งสัญญาณ SOS ขอความช่วยเหลือจากคุณอยู่ครับอวัยวะที่ว่านั้นก็คือตับและหัวใจครับในวันนี้ผมจะพาคุณไปเจาะลึกกันแบบถึงลูกถึงคนครับเราจะมาคุยกันว่าทำไมตับถึงเกี่ยวข้องกับความสดชื่นยามเช้าทำไมหัวใจที่อ่อนแรงถึงทำให้คุณลุกจากเตียงไม่ไหวอาการแบบไหนคือสัญญาณของตับอาการแบบไหนคือสัญญาณของหัวใจและที่สำคัญที่สุดคือเราจะกู้คืนร่างกายกู้คืนความสดชื่นให้กลับมาฟิตปังเหมือนสมัยหนุ่มสาวได้อย่างไรโดยไม่ต้องพึ่งยาเคมีแต่ใช้การปรับพฤติกรรมตามหลักธรรมชาติบำบัดและวิทยาศาสตร์ชะลอวัยได้อย่างไรครับเตรียมตัวให้พร้อมหาที่นั่งสบายๆหรือจะฟังไประหว่างขับรถทำงานบ้านก็ได้ครับเพราะสาระในวันนี้อาจจะเปลี่ยนชีวิตเช้าวันใหม่ของคุณไปตลอดกาลครับส่วนเนื้อหาหลัก Deep Dive Part 1 ความเข้าใจเรื่องการนอนและความสดชื่นก่อนที่เราจะไปชี้เป้าว่าใครเป็นคนร้ายระหว่างตับกับหัวใจเราต้องมาทำความเข้าใจกลไกความสดชื่นของร่างกายมนุษย์เราก่อนครับเพื่อให้เห็นภาพตรงกันคุณเคยสงสัยไหมครับว่าความสดชื่นมันมาจากไหนในทางวิทยาศาสตร์ความสดชื่นตอนตื่นนอนเกิดจากการทำงานประสานกันของฮอร์โมนและพลังงานสำรองครับในขณะที่เรานอนหลับร่างกายไม่ได้ปิดสวิตช์ตายนะครับแต่เขากำลังเข้าสู่ช่วง Big Cleaning Day และ Recharging Time ครับ 1. การล้างพิษสมองสมองจะมีการชะล้างสารเคมีที่ทำให้ง่วงอะดีโนซีนออกไป 2. การสะสมพลังงานตับและกล้ามเนื้อจะทำการดึงน้ำตาลในเลือดมาเก็บสะสมไว้ในรูปของไกลโคเจนเปรียบเสมือนการชาร์จแบตเตอรี่สำรองหรือ power bank ให้เต็มเปี่ยมเพื่อรอใช้ตอนเช้า 3. การเตรียมพร้อมฮอร์โมนพอใกล้สว่างร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอลออกมาเพื่อกระตุ้นหัวใจให้เต้นแรงขึ้นนิดนึงเพิ่มแรงดันเลือดเตรียมพร้อมให้เราลุกขึ้นยืนถ้าระบบทุกอย่างทำงานปกติพอแสงแดดแยงตาปุ๊บคอร์ติซอลพุ่งแบตเตอรี่เต็มสารพิษถูกกำจัดหมดเราก็จะตื่นมาแบบปิ๊งสดชื่นทันทีแต่ปัญหาของวัย 40 plus คือกลไกพวกนี้มันเริ่มฝืดครับและตัวการสำคัญที่ทำให้กระบวนการนี้ล้มเหลวก็คือตับและหัวใจที่เริ่มเสื่อมสภาพนั่นเองครับมาเริ่มกันที่จำเลยที่1ครับนั่นคือตับผมอยากให้คุณมองตับใหม่ครับอย่ามองว่าตับมีหน้าที่แค่ย่อยเหล้าหรือยาแต่ให้มองว่าตับคือโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่และคลังแบตเตอรี่หลักของร่างกายทำไมตับพังถึงทำให้ตื่นมาแล้วเพลียมี2 สาเหตุหลักๆครับที่ผมอยากจะขยายความให้ฟังสาเหตุที่1โรงงานขยะล้น impaired detoxification ตลอดทั้งวันเรากินอาหารสูดดมมลพิษหรือแม้แต่ความเครียดร่างกายจะเกิดของเสียขึ้นครับหน้าที่ของตับตอนเราหลับคือต้องเก็บกวาดของเสียพวกนี้ทิ้งออกไปทางน้ำดีและปัสสาวะทีนี้พอเราอายุมากขึ้นหรือมีภาวะไขมันพอกตับ
ซึ่งคนไทยเป็นกันเยอะมากโดยไม่รู้ตัวเซลล์ตับจะเต็มไปด้วยไขมันแทรกซึมทำให้พื้นที่ทำงานของโรงงานลดลงลองนึกภาพโรงงานที่มีเครื่องจักร100เครื่องแต่โดนไขมันอุดไปซะ50เครื่องเหลือทำงานจริงแค่50เครื่องแต่ขยะเข้ามาเท่าเดิมผลคืออะไรครับผลคือขยะตกค้างครับสารพิษที่กำจัดไม่หมดจะไหลย้อนกลับเข้าสู่กระแสเลือดวนเวียนไปที่สมองไปที่กล้ามเนื้อพอตื่นเช้ามาเลือดของคุณเลยไม่ใช่เลือดที่สะอาดสดชื่นครับแต่เป็นเลือดที่หนืดข้นและเจือปนด้วยของเสียนี่แหละครับคือสาเหตุของอาการมึนหัวหนักหัวและไม่สดชื่นสาเหตุที่2แบตเตอรี่เสื่อม Glycogen depletion อย่างที่ผมบอกไปว่าตับคือที่เก็บพลังงานสำรองไกลโคเจนเพื่อให้เราใช้ตอนตื่นนอนหรือตอนที่เราอดอาหารตับที่อักเสบหรือตับที่มีไขมันพอกจะมีความสามารถในการเก็บพลังงานลดลงครับเปรียบเหมือนโทรศัพท์มือถือที่ใช้มานานแบตเตอรี่เสื่อมชาร์จไฟเข้าได้แค่ 50-60% ก็เต็มแล้วพอเรานอนหลับไปได้สักเที่ยงคืนตีหนึ่งแบตเตอรี่ที่ตับเก็บไว้หมดครับร่างกายจะเข้าสู่ภาวะขาดพลังงาน Energy Crisis กลางดึกร่างกายเลยต้องไปสลายกล้ามเนื้อมาใช้เป็นพลังงานแทนหรือเข้าสู่โหมดจำศีล Low Power Mode พอเช้าตื่นมาคุณเลยเหมือนคนที่แบตเตอรี่หมดเกลี้ยงตั้งแต่เริ่มวันรู้สึกไม่มีแรงขยับตัวลำบากแขนขาอ่อนแรงนี่คืออาการฟ้องชัดเจนจากตับครับเช็คลิสต์อาการแบบนี้ใช่ตับไหมถ้าคุณตื่นมาเพลียพร้อมกับอาการเหล่านี้ให้สงสัยตับไว้ก่อนครับ 1. คลื่นไส้ตอนเช้าหรือเบื่ออาหารไม่อยากกินอะไรเลยทั้งที่ท้องว่างเพราะตับและถุงน้ำดีทำงานไม่ดี 2. จุกเสียดชายโครงขวารู้สึกแน่นๆตึงๆบริเวณใต้ราวนมขวา 3. อาการทางผิวหนังผิวดูหมองคล้ำไม่ผ่องใสตาขาวดูขุ่นๆเหลืองๆหรือมีอาการคันตามตัวตอนกลางคืน 4. อารมณ์หงุดหงิดง่ายตื่นมาแล้วอารมณ์บูดบึ้งขี้โมโหควบคุมอารมณ์ยากในทางแพทย์จีนตับสัมพันธ์กับอารมณ์โกรธครับทีนี้เราพักเรื่องตับไว้ก่อนแล้วข้ามมาดูจำเลยที่2ที่น่ากลัวไม่แพ้กันนั่นคือหัวใจครับถ้าตับคือโรงงานหัวใจก็คือปั๊มน้ำแรงดันสูงครับที่ต้องทำงานตลอด24ชั่วโมงไม่มีวันหยุดเพื่อส่งเลือดที่มีออกซิเจนไปเลี้ยงสมองและเซลล์ทั่วร่างกายคนที่มีปัญหาเรื่องหัวใจไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อหัวใจอ่อนแรงลิ้นหัวใจรั่วหรือหลอดเลือดตีบทำไมถึงเพลียตอนตื่นนอนคำตอบอยู่ที่แรงโน้มถ่วงและท่าทางในการนอนครับปกติเวลาเรายืนหรือนั่งเลือดจะไหลลงสู่ขาได้ง่ายด้วยแรงโน้มถ่วงแต่การจะปั๊มเลือดจากขากลับขึ้นมาหัวใจต้องใช้แรงปั๊มพอสมควรแต่พอเรานอนราบเลือดจากส่วนต่างๆจะไหลเทกลับเข้ามาสู่แกนกลางปอดหน้าหัวใจได้ง่ายขึ้นและเร็วขึ้นครับเรียกว่า Venous Return เพิ่มขึ้นสำหรับคนหัวใจแข็งแรงนี่คือเรื่องดีครับหัวใจทำงานสบายแต่สำหรับคนที่มีปัญหาหัวใจปั๊มน้ำที่มอเตอร์เริ่มเสื่อมจะรับมือกับน้ำปริมาณมหาศาลที่ไหลกลับมาไม่ไหวครับหัวใจบีบตัวไม่ทันปั๊มน้ำออกไม่ทันทำให้เกิดภาวะน้ำท่วมขังหรือเลือดขังในปอดและระบบไหลเวียนเลือดผลที่ตามมาคืออะไรทราบไหมครับคือการแลกเปลี่ยนออกซิเจนแย่ลงครับคุณนอนหลับก็จริงแต่เป็นการนอนหลับที่ร่างกายขาดออกซิเจนตลอดคืนสมองได้รับออกซิเจนไม่พอกล้ามเนื้อได้รับออกซิเจนไม่พอเช้าตื่นมาคุณเลยรู้สึกเพลียแบบหมดแรงเหมือนคนจะขาดใจหรือเหนื่อยหอบทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรเลยเช็คลิสต์อาการแบบนี้ใช่หัวใจไหมลองสังเกตดูนะครับความเพลียจากหัวใจมักมีอาการเฉพาะตัวดังนี้ 1. นอนราบไม่ได้เวลานอนราบแล้วรู้สึกอึดอัดหายใจไม่ออกต้องหนุนหมอนสูงขึ้นหรือบางคนต้องลุกขึ้นมานั่งหลับอาการนี้เรียกว่าออทอปเนียนี่คือสัญญาณว่าน้ำท่วมปอดครับ 2. สะดุ้งตื่นกลางดึกตื่นขึ้นมาหอบหายใจแรงๆเหมือนคนจมน้ำเพราะขาดอากาศ 3. บวมสังเกตตอนตื่นนอนหรือตอนสายๆว่าหน้าแข้งหรือหลังเท้าบวมไหมกดแล้วบุ๋มลงไปไม่คืนตัวหรือเปล่าหรือรองเท้าคับขึ้นเพราะหัวใจปั๊มน้ำกลับจากขาไม่ไหว 4. ไอตลอดมีอาการไอแห้งๆไอกระแอมเรื้อรังโดยเฉพาะตอนล้มตัวลงนอน 5. เหนื่อยง่ายผิดปกติไม่ใช่แค่เพลียแต่คือเหนื่อยเดินไปเข้าห้องน้ำก็เหนื่อยแปรงฟันก็เหนื่อยส่วนเนื้อหาหลัก Deep Dive Part 4 การแยกแยะและประเมินตนเองฟังมาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะเริ่มกังวลว่าเอ๊ะฉันเป็นทั้ง2 อย่างเลยหรือเปล่า
ผมอยากให้ใจเย็นๆครับร่างกายเราซับซ้อนแต่เขาก็ส่งสัญญาณบอกเราตรงไปตรงมาข้อแตกต่างสำคัญที่ใช้แยกตับกับหัวใจคือตับจะเด่นเรื่องความรู้สึกไม่สบายตัวคลื่นไส้ท้องอืดตัวเหลืองอารมณ์แปรปรวนและรู้สึกหนักๆเหมือนมีสารพิษหัวใจจะเด่นเรื่องระบบหายใจและการไหลเวียนหายใจไม่อิ่มหอบนอนราบไม่ได้บวมและรู้สึกไม่มีแรงเหมือนถ่านหมดแต่ไม่ว่าจะเป็นตับหรือหัวใจสิ่งที่เหมือนกันคือร่างกายกำลังบอกคุณว่าฉันไม่ไหวแล้วนะช่วยฉันหน่อยดังนั้นถ้าคุณมีอาการเข้าข่ายผมแนะนำอย่างยิ่งว่าควรหาเวลาไปตรวจสุขภาพประจำปีตรวจค่าเอนไซม์ตับหรือ liver function test และตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจหรือ EKG หรืออัลตราซาวด์หัวใจหรือ Echo เพื่อความชัวร์ครับแต่ก่อนจะไปถึงมือหมอหรือระหว่างที่รอผลตรวจเราสามารถกู้คืนความสดชื่นด้วยตัวเองได้ไหมคำตอบคือได้แน่นอนครับและควรทำตั้งแต่วันนี้ด้วยผมมีกลยุทธ์3ข้อง่ายๆที่ผมคัดมาแล้วว่าเวิร์กสุดๆสำหรับชาววัย 40+ ที่จะช่วยบูสต์ทั้งตับและหัวใจไปพร้อมๆกันกลยุทธ์ที่ 1 มื้อเย็นคือกุญแจสำคัญจำคำนี้ไว้นะครับมื้อเช้ากินอย่างราชามื้อเย็นกินอย่างยาจกคำโบราณนี้ศักดิ์สิทธิ์เสมอครับถ้าคุณอยากให้ตับได้พักและหัวใจทำงานเบาลงคุณต้องจัดการมื้อเย็นครับลดปริมาณอย่ากินอิ่มจนจุกลดเวลากินให้เสร็จก่อนนอนอย่างน้อย 3-4 ชั่วโมงเพื่อให้กระเพาะย่อยเสร็จก่อนเราหลับตับจะได้เอาเวลาไปกำจัดสารพิษไม่ใช่มานั่งย่อยอาหารลดแป้งและน้ำตาลแป้งและน้ำตาลในมื้อเย็นคือศัตรูตัวฉกาจของตับครับเพราะถ้าใช้ไม่หมดตับต้องเปลี่ยนเป็นไขมันพอกตับทันทีลดเค็มสำหรับคนห่วงเรื่องหัวใจความเค็มหรือโซเดียมจะดึงน้ำไว้ในเลือดทำให้หัวใจทำงานหนักบวมน้ำเลี่ยงน้ำปลาซีอิ๊วหรือแกงกะทิข้นๆในมื้อเย็นนะครับกลยุทธ์ที่ 2 น้ำเปล่ายาอายุวัฒนะตื่นเช้ามาสิ่งแรกที่ต้องทำก่อนแปรงฟันก่อนหยิบมือถือคือดื่มน้ำเปล่าครับดื่มไปเลย 1-2 แก้วอุณหภูมิห้องจะดีที่สุดครับเพราะตลอดคืนร่างกายเราขาดน้ำเลือดจะข้นหนืดมากทำให้หัวใจต้องบีบตัวแรงเพื่อดันเลือดข้นๆและตับก็ขาดน้ำในการชะล้างสารพิษน้ำเปล่าแก้วแรกของวันจะเข้าไปเจือจางเลือดทำให้เลือดไหลเวียนคล่องหัวใจทำงานเบาลงและช่วยกระตุ้นให้ตับขับของเสียลงสู่ลำไส้เตรียมขับถ่ายผมเชื่อมีครับแค่ดื่มน้ำตอนเช้าให้เป็นนิสัยอาการเพลียจะลดลงไปกว่า 30% ทันทีกลยุทธ์ที่ 3 เคลื่อนไหวเบาๆรับแสงแดดผมไม่แนะนำให้คนที่เพลียมากๆลุกไปวิ่งหนักๆนะครับเดี๋ยวจะวูบแต่ผมแนะนำให้เดินครับเดินแกว่งแขนเบาๆหน้าบ้านรับแสงแดดอ่อนๆยามเช้าแสงแดดจะช่วยรีเซ็ตนาฬิกาชีวิตกระตุ้นวิตามินดีซึ่งดีต่อหัวใจการขยับร่างกายจะช่วยให้กล้ามเนื้อน่องบีบตัวส่งเลือดกลับเข้าสู่หัวใจน่องคือหัวใจดวงที่ 2ช่วยแบ่งเบาภาระหัวใจและช่วยรีดไขมันออกจากตับทำแค่ 15-20 นาทีให้พอเหงื่อซึมๆก็พอครับไม่ต้องหักโหมเห็นไหมครับว่าอาการตื่นมาแล้วเพลียไม่ใช่เรื่องของโชคชะตาแต่เป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ร่างกายล้วนๆครับร่างกายของเราซื่อสัตย์ที่สุดครับถ้าเขาฟ้องว่าเพลียแปลว่าเขากำลังต้องการการดูแลอย่าปล่อยผ่านสัญญาณเตือนจากตับและหัวใจนะครับเพราะอวัยวะ2ชิ้นนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนง่ายๆลองนำเคล็ดลับเรื่องมื้อเย็นเรื่องน้ำดื่มและการเดินรับแดดไปปรับใช้ดูนะครับเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้คืนนี้เลยแล้วลองสังเกตดูว่าเช้าวันรุ่งขึ้นความรู้สึกตอนลืมตาตื่นจะเปลี่ยนไปไหมผมเชื่อมั่นว่าถ้าคุณดูแลเขาดีเขาจะตอบแทนคุณด้วยความสดชื่นและพลังชีวิตที่เต็มเปี่ยมแน่นอนครับสำหรับใครที่ฟังจบแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันตรงกับฉันเลยหรือมีคำถามสงสัยเพิ่มเติมพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันไว้ได้เลยนะครับผมรออ่านเรื่องราวของทุกท่านอยู่สุดท้ายนี้สุขภาพดีไม่มีทางลัดครับแต่สร้างได้ด้วยความเข้าใจและความสม่ำเสมอขอบคุณที่ติดตามรับฟังมาจนจบและขอบคุณที่รักตัวเองครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้สุขภาพดีๆที่ย่อยง่ายเข้าใจง่ายและใช้ได้จริงจากช่อง @pfd 2025สำหรับวันนี้ผม @pfd 2025ต้องขอลาไปก่อนขอให้ทุกท่านหลับสบายและตื่นมาพบกับเช้าวันใหม่ที่สดใสแข็งแรงทั้งตับและหัวใจครับ
สวัสดีครับ